World Rally Championship การแข่งที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1,500 ล้านคนทั่วโลกถ่ายทอดสดรวมกว่า 9,860 ชั่วโมงผ่าน 150 กว่าสถานีนอกจากนี้ใน 13 อีเวนต์รวมแล้วมีคนติดตามข้างสนามมากถึง 4 ล้านคนคือถ้ารวมคนดูทั้งหมดมาเป็นประเทศจะมีจำนวนมากกว่าคนจีนอีกครับแล้วเขามาดูอะไรกันเยอะแยะความจริงแล้วคือใน1อีเวนต์ไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ๆแต่เหมือนกับมอเตอร์สปอร์ตชนิดอื่นๆ WRC มีการแบ่งคลาสแบ่งดิวิชั่นเหมือนกันครับและมีถึง4คลาสที่แตกต่างกัน Road to WRC ตอนนี้จึงตั้งใจพาคุณไปรู้จักกับคลาสของรถแข่ง WRC และเจาะข้อมูลตัวแข่งในแต่ละคลาสว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มด้วย WRC คลาสสูงสุดรุ่นนี้ได้นักขับระดับซูเปอร์สตาร์และเป็นทีมระดับผู้ผลิตในปัจจุบันมีด้วยกันอยู่3เจ้าคือ Hyundai Chermobis World Rally Team แชมป์ปีล่าสุดที่มาแรงแซงโค้งด้วยปีศาจไฮเทค i20 Toyota Gazoo Racing World Rally Team กับการฟอร์มทีมที่น่าสนใจเพราะได้ทอมมี่มากิเนนมาเป็นหัวหน้าใช้ตัวแข่งยาริสอีกตัวแสบที่น่าจับตามองและ M Sport Ford World Rally Team สายแข่งอีกทีมที่อยู่กับ WRC มาอย่างยาวนานมากับอาวุธสงคราม Ford Fiesta ร่างบ้าพลังรถแข่งในคลาสนี้ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือมันถือได้ว่าเป็นร่างสุดยอดของรถแรลลี่แล้วล่ะครับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดถูกใส่ไว้ในรถกลุ่มนี้ทำให้มันมีมูลค่าสูงมากอาจจะสูงได้ถึง30 ล้านบาทเลยทีเดียวสเปคของรุ่นนี้เป็นไปตามกติกาของ FIA ใช้เครื่อง 4 สูบเทอร์โบชาร์จขนาด 1.6 ลิตรและดันม้าออกมาได้ถึง380ตัวแรงบิดอยู่ราวๆ425 นิวตันเมตรตัวเสื้อสูบและฝาสูบต้องใช้จากรถรุ่นพื้นฐานแต่อนุญาตให้โมลูกก้านข้อวาล์วแคมจัดเต็มกันได้เลยแน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อใช้เกียร์ Sequential 6 Speed Pattern Shift Mechanical Differential หน้าหลังและ Active Center Differential โชคอัพของรถ WRC ก็ต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกและทนทานสุดๆในสนามบางครั้งอาจต้องเจอหินก้อนเท่านี้หรือหลุมบ่อที่มีอยู่ตามรายทางโชคเสาหนึ่งจึงมีขนาดอลังการมากครับแต่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดขนาดล้อมี2ขนาดคือ8x18 นิ้วสำหรับ Tarmac Spec เน้นอัดทางเรียบและ 7x15 นิ้วสำหรับ Gravel ของทางหิมะน่าจะแคบหน่อยนะครับใช้ขนาด 6.5 หรือ 7x15 นิ้วเหมือนกันเบรกเองก็มี2ขนาดครับคือ370มิลลิเมตรจับคู่กับล้อ18นิ้วและ300มิลลิเมตรกับ15นิ้วเบรกเป็นอีกชิ้นส่วนที่ถูกใช้งานอย่างทรหดบางครั้งความร้อนอาจพุ่งสูงขึ้นไปได้ถึง700องศาเซลเซียสและไฟลุกเบรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในการแข่ง WRC ครับน้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ 1,190 กิโลกรัมและเมื่อรวมคนขับกับโคไดเวอร์แล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,350 กิโลกรัมรถแข่งในคลาสนี้ทำ0 ถึง 100ได้ต่ำกว่า4วินาทีและถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน200กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปดูที่ตัวรถกันบ้างดีกว่าทั้งปีกโป่งและคลีปต่างๆตามลำตัวก็ไม่ได้ทำออกมาแค่เท่ๆครับแต่มาใช้งานได้จริงๆและจำเป็นเอามากๆเพราะในการแข่งแรลลี่ตัวรถเคลื่อนที่ด้วยกันถึง3แกนเหมือนกับเครื่องบินเลยครับคือ roll pitch และ yaw หลักอากาศพลศาสตร์จึงถูกนำมาใช้มากขึ้นเห็นได้ชัดที่ปีกหลังในจังหวะลอยตัวถ้าไม่มีแรงกดที่ท้ายน่าจะทิ่มเหมือนอย่างที่เพเทอร์ โซเบิร์กตอนนี้ที่ทำฝาหลังหายไปครับหัวทิ่มเลยแต่แรงกดด้านหลังมากไปหน้าก็จะหงายอีกในตัวแข่งปัจจุบันจึงมีการเน้นชิ้นส่วนด้านหน้ามากขึ้นทั้ง Front Splitter และครีบด้านหน้าส่วนโป่งที่ขนาดเกินลำตัวออกมามากก็เป็นอีกพื้นที่ที่ช่วยสร้างแรงกดได้เหมือนกันซึ่งเรื่อง Aerodynamic มีผลในการวิ่งที่ความเร็วสูงช่วยสร้างความนิ่งให้กับรถแรงกดในรถแข่ง WRC จริงๆแล้วพอๆกับรถแข่งทางเรียบอย่าง DTM หรือ GT 500เลยล่ะครับถ้าอยากรู้สมรรถนะจริงๆของรถก็ต้องเอาน้ำหนักมาหารด้วยแรงม้ารถแข่งในคลาสนี้จะอยู่ที่ 3.1 กิโลกรัมต่อแรงม้า
ถ้าให้เห็นภาพจะใกล้เคียงกับรถแข่ง GT3 เลยทีเดียวครับ ภายในก็แน่นอนว่าถูกเสริมแกร่งด้วยโรเคตรอบคัน เป็นอย่างบ้าสูบอ ที่มันแข็งแรงขนาดนี้เพราะรถถูกสร้างขึ้นในโรงงานเลยครับ ไม่ได้มาเสริมทีหลังแบบรถแต่ง ในรถก็จะมียางอะไหล่ไปด้วย 2 เส้นครับ พร้อมอุปกรณ์ซ่อมแซม ระหว่างสเตจนักขับกับโคไดรเวอร์ต้องรับผิดชอบรถกันเอง ถ้ารถพังขนาดหนัก ภารกิจจากเดิมที่จะต้องวิ่งทำเวลาก็เปลี่ยนเป็นเอารถไปให้ถึงเซอร์วิสปาร์คให้ได้ อุปกรณ์ที่ให้มาก็เป็นสำหรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ประแจที่ดีนั้นต้องมีรู คลาสนี้อย่างที่ได้บอกไว้ว่าเป็นการห้ามหันกันระหว่างผู้ผลิต และนักขับระดับโลก ทีมจึงต้องลงแข่งให้ครบทุกอีเวนต์และมีการให้รางวัลตั้งแต่นักขับโคไดรเวอร์และผู้ผลิต WRC2 WRC2 จะใช้รถแข่ง R5 คร่าวๆคือเครื่อง4สูบเทอร์โบขนาด 1.6 ลิตรเหมือนกัน เสื้อสูบและฝาสูบใช้พื้นฐานจากตัวขาย แต่ปรับแต่งลูกก้านข้อวาล์วแคมได้เหมือนกันกำลังสูงสุดอยู่ที่ 280 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ Sequential 5 สปีด แต่ไม่ใช่ Paddle Shift Mechanic Differential หน้าและหลังไม่มี Center Diff เบรกทางฝุ่น 300 มิลลิเมตรคู่กับล้อ 7x15 นิ้ว และ 355 มิลลิเมตรสำหรับทางเรียบ กับล้อ 8x18 นิ้ว น้ำหนักรถเปล่าขั้นต่ำอยู่ที่ 1,230 กิโลกรัม และ 1,390 กิโลกรัม เมื่อรวมพลขับกับผู้ช่วย รูปร่างหน้าตาก็ต้องเรียกว่าโหดพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้ แต่อาจจะไม่ได้มีแอโรพาร์ทอลังการเหมือนกับตัวเต็มครับ เรียกว่าเป็นราก 2 แล้วกัน รถในคลาสนี้มีตั้งแต่ Hyundai i20 Seaton C3 Ford Fiesta และ Skoda Fabia ในกติกาปัจจุบันได้กลับมากำหนดขั้นต่ำการผลิตเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ โดยรุ่นพื้นฐานจะต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ 2,500 คัน นั่นคือเหตุผลที่ Fiesta ออกรุ่น ST และ Toyota ออก GR Yaris ไปเมื่อเร็วๆนี้ครับ ในคลาส WRC2 จะต้องเข้าร่วมแรลลี่ในยุโรป 6 อีเวนต์ด้วยกัน แต่ไม่เกิน 7 และนอกยุโรปอีก 1 อีเวนต์ โดยเลือกได้ระหว่างเม็กซิโกหรือญี่ปุ่น เรื่องความมันก็ไม่ได้เป็น2รองจากรายการหลักเลยครับ WRC2 จริงๆ แล้วเป็นเหมือนรอบคัดตัวนักแข่งไปด้วยครับ นักขับคนไหนทำผลงานดีก็มีโอกาสขยับขึ้นไปแข่งในคลาสหลัก คลาสนี้มีการให้รางวัลนักขับ โคไดเวอร์และทีม WRC3 คืออีกคลาสที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ ปี 2020 นี่เอง แต่ระดับความมันนั้นเท่ากับ WRC2 เลยครับ เพราะใช้รถแบบเดียวกันเป๊ะ ความแตกต่างคือคลาสนี้สำหรับระดับ Privateer หรือทีมส่วนตัวครับ ไม่ต้องมีผู้ผลิตมาเป็นแบ็คและแต่ละทีมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมแข่งแรลลี่ระดับท็อป โอลิเวอร์โซเบิร์กลูกชายของเพเตอร์โซเบิร์กก็ลงในคลาสนี้ด้วยครับ และคุณรู้หรือไม่ว่ามีนักขับไทยแท้จะลงแข่งในรายการนี้ด้วยครับ บอกเลยว่าเราได้โอกาสแบบโคตรเอ็กซ์คลูซีฟไปคุยแบบส่วนตัวกับตัวเป็นๆมาแล้ว มีตอนเจาะลึกเรื่องนี้แน่นอนสำหรับคนไทยไป WRC WRC3 มีการให้รางวัลทั้งนักขับและโคไดรเวอร์นับแต้มจาก 6 อีเวนท์ที่ดีที่สุด โดยจะต้องลงแข่งด้วยกันทั้งหมด 7 อีเวนต์เป็นอีกคลาสที่น่าติดตามเหมือนกันครับ เพราะบางครั้งช็อตเด็ดกีฬาแชมป์มาจากคลาสนี้นี่แหละครับ อย่างช็อตนี้ที่น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างกับ Evo Bindai Line Mentos เป็นผลงานการแสดงของทีมงานจากยูเครน Junior WRC มาถึงคลาสสุดท้ายคือ Junior WRC เรียกว่าเป็นก้าวแรกสู่สังเวียนเลยก็ว่าได้ โดย FIA มอบหมายให้ M Sport เป็นผู้บริหารจัดการ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักขับหน้าใหม่ที่สนใจในการแข่ง WRC นักขับดังๆอย่างเซบาสเตียนโลบเซบาสเตียนโอเจียหรือเอลฟินอีแวนก็เคยคว้าชัยชนะในรายการนี้มาแล้ว ที่เรียกจูเนียร์ WRC เพราะจำกัดอายุไว้ไม่เกิน 29 ปีข้อดีคือคลาสนี้ใช้รถรุ่นเดียวกันหมดครับ คือ Fiesta R2 3 สูบเทอร์โบความจุ 1 ลิตรกำลัง 200 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้า เกียร์ 5 สปีด เกียร์ 5 สปีด Sequential ตัดสินผู้ชนะด้วยผลงานที่ดีที่สุดจาก4แรลลี่ รางวัลก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะที่ 1 จะได้รถแข่ง Ford Fiesta R5 Mark II
และยังได้ค่าสมัครลงแข่งในคลาส WRC2 ในปีถัดไปฟรีๆเลย ไม่ใช่แค่อีเวนต์เดียว แต่ถึง 5 อีเวนต์ด้วยกัน เท่านั้นยังไม่พอ มียางไว้ให้อีก 200 เส้น จริงๆ แล้วมีการแข่งอีกคลาสหนึ่งที่ FIA รองรับเหมือนกันครับ คือ RGT ที่ใช้รถอย่าง 911 เลย ในสมัยก่อน Porsche ก็ได้รับความนิยมในฐานะรถแรลลี่อีกคันหนึ่ง สำหรับคลาสนี้มีบางสนามใช้ร่วมกับ WRC ไม่ได้ไปทุกอีเวนต์ คือถ้า 911 ไปวิ่งเม็กซิโกอะไรพวกนี้คงไม่ไหวแน่นอนครับ สนามที่เหลือก็จะอยู่ในยุโรปเป็นหลัก และเป็นส่วนหนึ่งของ European Rally Championship ปัจจุบันมีแข่งกันอยู่ราวๆ 6 คนครับ ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของอีเวนต์ครับ เป็นภาพแปลกตาที่หาดูยาก น่าจะพอสมควรแล้วกับข้อมูลของรถแต่ละคลาสใน WRC สำหรับตอนหน้าเราไปดูรายละเอียดเรื่องนักแข่งกันดีกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามาเป็นนักแข่งกันได้ยังไง พอมาเป็นแล้วต้องเจออะไรบ้าง หรือแม้แต่เรื่องการสื่อสารระหว่างนักขับกับโคไดรเวอร์ว่าเขาพูดอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็จะมารวมอยู่ตอนหน้าด้วยเหมือนกันครับ และอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook Fanpage นรศักดิ์ Official ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับรถแรลลี่เชิงลึกเพิ่มเติม เข้าไปคุยกับพี่ๆแอดมินเพจนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่า หลังจากดูตอนนี้แล้วชอบคลาสไหนเป็นพิเศษ หรือมีรถจากทีมไหนถูกใจบ้างพิมพ์มาคุยกันได้เลยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี